าท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติสามหลั่นที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรีตามล่าตาประทับทั่วทุกทิศทุกภาคของประเทศไทยคุณผู้ชมสามารถดูอุทยานแห่งชาติเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดตัวนี้ไปได้แล้วครับเพื่อจะเจออุทยานที่ใช่และก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใครการเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาตินั้นผมใช้เดินทางด้วยการขับรถมอเตอร์ไซค์เดินทางง่ายรถไม่ติดโดยผมจะขับเข้าไปทางถนนพระพุทธฉายขับไปจนสุดทางจนถึงอุทยานแห่งชาติหรือพูดง่ายๆเลยครับก็คือขับไปจนสุดทางก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาตินั้นถนนร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้และอากาศก็เย็นสบายใช้เวลาขับเข้ามาไม่นานครับและรถก็ไม่มีด้วยทางนั้นค่าเข้าอุทยานนั้นจะเสียคนละ20 บาทรถมอเตอร์ไซค์คันละ20 บาทรวมเรามา2คนก็จะเสียแค่60 บาทก่อนจะเข้าไปด้านในเราจะต้องเสียค่าเข้าที่ทางเข้าก่อนสำหรับน้ำตกที่นี่นั้นการเข้าไปชมนั้นจะยากนะครับต้องมาชมในช่วงหน้าฝนเท่านั้นน้ำตกถึงจะสวยแนะนำให้มาช่วงหน้าฝนครับสำหรับเรามาช่วงปลายฝนซึ่งฝนก็ตกน้อยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าน้ำตอนนี้มีน้อยแล้วน้ำตกจะเป็นน้ำตกธรรมชาติมีมากหรือมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาสำหรับเราเองได้เดินทางมาแล้วก็คงต้องไปชมครับทางด้านศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็ขับเข้ามาไม่ไกลครับอาคารที่จะไปปั๊มสมุดจะเป็นอาคารสีขาวที่อยู่ฝั่งขวานี่ครับงั้นเราไปปั๊มสมุดกันเลยแล้วก็ดูบริเวณภายนอกด้วยที่เป็นลานกางเต็นท์แล้วไปดูกันว่าจุดนี้มีอะไรบริการบ้างในจุดนี้ที่เป็นลานกลางเต็นท์บรรยากาศทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเงียบสงบได้ยินเพียงแค่เสียงไก่ขันโดยรอบก็จะมีเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานด้วยมีร้านค้าเล็กๆมีอ่างล้างภาชนะหรืออาหารมีห้องน้ำบริการหลายจุดในช่วงที่เรามานั้นเป็นวันธรรมดานักท่องเที่ยวจึงไม่เยอะคาดว่าวันหยุดนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะเลยครับเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อโดยการขับเข้าไปด้านในสุดซึ่งในส่วนนั้นจะเป็นทางเข้าไปชมน้ำตกโดยขับไปประมาณ 2-300 เมตรและที่จอดรถนั้นก็จะอยู่บริเวณทางเข้าพอดีถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับ
ที่ทางแยกนี้เราสามารถไปชมน้ำตกอื่นเพิ่มได้จะเป็นน้ำตกโพหินดาดแต่สำหรับผมจะขอไปจุดเด่นของที่นี่เลยไม่งั้นเดี๋ยวจะมาไม่ถึงแล้วล่ะครับสำหรับที่จอดรถทั้งด้านระยะทางในการเดินไปชมน้ำตกนั้นประมาณ300เมตรใช้เวลาเดินประมาณ5นาทีทางเดินง่ายทางเป็นแบบเรียบงั้นไปชมภายในน้ำตกกันครับว่าจะสวยแค่ไหนน้ำตกที่ไหลลงมาก็จะไหลผ่านที่กั้นแบบนี้ตามเส้นทางที่เราเดินขึ้นมาชมน้ำตกและด้านบนเราสามารถเดินขึ้นไปได้อีกเพื่อดูแหล่งต้นน้ำที่ตกลงมาน้ำตกที่นี่ไม่ลึกครับเราสามารถเล่นได้ทุกจุดเลยหมดแล้วล่ะครับสำหรับการเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติ3 ลันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบน้ำตกที่ไหลสวยๆ1 ปีมีแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับและต้องเป็นช่วงหน้าฝนเท่านั้นแนะนำอีกครั้งครับถ้าชื่นชอบเกี่ยวกับธรรมชาติการท่องเที่ยวในไทยหรือการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้เลยครับที่เพลย์ลิสต์ตามด้วยอุทยานแห่งชาติหรือจะเข้าไปที่แบมบูพาเที่ยวก็ได้เหมือนกันครับรายละเอียดต่างๆผมใส่ไว้ให้แล้วและสุดท้ายจริงๆรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใครในคลิปหน้านั้นผมจะพาไปอุทยานแห่งชาติที่ไหนต่อจังหวัดอะไรโปรดติดตามครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ